วันนี้ขออนุญาตพามาชมคันนี้อีกครั้งแล้วกันคลิปพรีวิวทำไปละแล้วก็คลิปลองขี่ทำไปละวันนี้ขออนุญาตมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับกับ Yamaha YZF R6 สวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายและเป็นรถ Big Bike มือสองวันนี้พามาชมคันนี้นะครับวันนี้เปิดสงกรานต์วันแรกหลายคนยังคงหยุดอยู่นะครับผมขออนุญาตเปิดแล้วละกันทนไม่ไหวหยุดร้านต้อง3วันอยากทำงานใจจะขาดนะครับไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยนอนไม่หลับเลยนะครับวันนี้พามาชมคันนี้หน่อยละกันคันนี้นะครับกับ Yamaha YZF R6 หลายคนบอกอะไรมาอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันละกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครติดตามกันหรือยังไม่ดูลองย้อนไปดูได้นะครับเหมือนเกือบจะเป็น EP แล้วล่ะแต่ผมแบ่งเป็นคลิปนะครับคลิปแรกสุดเลยคือคลิปพรีวิวได้รถคันนี้มาผมยังไม่รู้รายละเอียดข้อมูลอะไรทั้งสิ้นยังไม่เคยลองขี่ทำให้ทุกคนดูก่อนแล้วก็ล่าสุดลองขี่ไว้ละต้องใช้ก็ว่าผมลงทุนมากลงทุนที่นี่คือระบบอัดเสียงถ้าสังเกตดีๆดูในช่องเมืองนอกกล้าพูดเลยว่ายังอัดเสียงสู้ของช่องผมไม่ได้เลยนะครับเสียงค่อนข้างชัดมากอยากรู้ว่า Yamaha YZF R6 เวลาวิ่งบนท้องถนนมีโหลดเสียงเป็นไงวิ่งความเร็วต่ำเท่าไหร่เป็นยังไงความเร็วสูงเสียงเป็นยังไงลองไปดูคลิป EP 2 ได้นะครับไม่ใช่ EP 2 หรอกใช้คำว่าลองขี่แล้วกันต้องใช้คำว่าเวลาขี่นี่ไม่มีเสียงลมเลยใช่ไหมขอโม้นิดหนึ่งนะครับวันนี้ไม่ได้ลองขี่แต่พามารีวิวแล้วกันเอาว่าพามาดูข้อมูลเทคนิคเกี่ยวกับรถโดยรวมนะครับหรือง่ายๆก็คือรีวิวแล้วกันนะครับหลังจากที่ว่าผมใช้งานมาวันนั้นวนไปหลายรอบเลยเพราะว่าวนรอบแรกปรากฏไฟล์มันเสียนะครับเลยมีการวนหลายรอบแล้วผมก็เพลินใหญ่ปกติหลายคลิปผมวิ่งอยู่ประมาณ10 นาทีนะครับต้องกลับมาตัดละคลิปนั้นวิ่งไป20 กว่านาทีมันเพลินจริงๆกับคันนี้นะครับมาดู Yamaha YZF R6 นะครับมอเตอร์ไซค์สัญชาติญี่ปุ่นหรือที่เราคุ้นเคยในเครื่องดนตรีนะครับหลายคนกีตาร์ตัวแรกจะคุ้นตาแน่นอนกีตาร์ Yamaha นะครับกีตาร์ตัวแรกของผมก็เป็น Yamaha เช่นกันแต่มอเตอร์ไซค์อยากบอกว่าบิ๊กไบค์คันแรกของผมก็เป็น Yamaha XJR นะครับได้ขี่ก่อน Super 4 ซะอีก พามาดูกันกับค่ายแบรนด์นี้นะครับต้องใช้คำว่าอยากบอกว่ามันเป็นค่ายรถญี่ปุ่นที่ต้องใช้คำว่าซุปเปอร์เด็กแนวจริงยิ่งทั้งในตลาดเมืองไทยและเมืองนอกอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตลาดในเมืองไทยต้องบอกว่าอย่างใน Yamaha YZF R6 คันนี้เซกเมนต์ไม่มีตัวเทียบกับรถในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าอย่างใกล้เคียงที่สุดคือ CBR 600 WR ของ Hondaทาง Honda Big Wing ก็ไม่ทำเพราะฉะนั้นตัวเทียบเซกเมนต์ใกล้เคียงไม่มีหรือแม้กระทั่ง Triumph ที่เขาเทียบนะบอร์ดเมืองนอกหรือว่าตามช่อง YouTube เมืองนอกชอบเอามาเทียบนะครับกับ Yamaha YZF R6 กับ Triumph Daytona เมืองไทยก็ไม่ทำตลาดเราทำกันแค่ Street Triple นะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่มีตัวให้เทียบทำให้เมืองไทยนี่อาจจะไปเทียบบางคนก็บอกไปเทียบกับ CBR 650F นะครับบางคนก็ไปเทียบกับตัวพันเลยซึ่งต้องใช้คำว่ามันเทียบกันไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวไว้ผมอาจจะทำคลิปแทรกมาให้ดูถ้าเกิดอยากดูกันนะครับว่าเอามาเทียบกันเลยดีกว่าตัวนี้กับ R1 ตัวพันนะครับมันต่างกันยังไงตัวนี้กับ CBR 650F มันต่างกันยังไงเดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดูอีกทีนึงฝากติดตามหรือว่ากด Subscribe รอใต้ปุ่มข้างล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แต่วันนี้มาดูข้อมูลเทคนิคคันนี้กันแล้วกัน Yamaha YZF R6 หลายคนคงได้ยินตั้งแต่สมัย R1 แล้วล่ะ R1 ก็คือตัว1000cc หรือว่าเรือธงหรือตัวใหญ่ที่สุดหรือว่าแพงที่สุดนะครับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของ Yamaha แต่มันก็มีตัวเล็กที่ทำลงมาเมืองไทยอาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่คือ Yamaha YZF R6 นะครับแต่จริงตั้งแต่สมัยรถนำเข้าที่บางคนต้องใช้คำว่าเป็นรถอินวอยเนี่ยเห็นอยู่เยอะมากเห็นเยอะกว่า CBR 600 WR อีกมันก็อารมณ์เดียวกันนะครับมันก็คือเทคโนโลยีสนามซึ่งนะตัว R6 กับ R1 มันต่างกันอยู่ละราคาป้ายแดงก็ต่างกันชัดเจนนะครับตัวนี้ป้ายแดง 550,000 ส่วนคันนี้เป็นมือ2ละ 3,000 กว่าโลลด5เดือนนะครับก็ประหยัดกว่าออกใหม่ไปหลักแสนนะครับอยากรู้ราคาตารางผ่อนเท่าไหร่ไปดูที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com โอเคเรามาดูกันต่อซึ่งต้องใช้คำว่าโมเดลตัวนี้เป็นโมเดลโฉมปัจจุบันเลยโฉมปัจจุบันที่มีขายหน้าโชว์รูมเลยนะครับคันนี้อย่างที่บอกรถคันนี้แค่5เดือนไม่มีใหม่ไปกว่านี้ละใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วล่ะมาดูกันที่สเปคนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบเรียง599 ซีซีหรือปัดเป็น600 ซีซีแล้วกันแต่ต้องใช้คำว่ามันเป็น600 ซีซี4สูบเรียงที่แรงม้าเยอะที่สุดในตลาดนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับอย่างในตัว CBR 650F ที่คนชอบเอามาเทียบแรงม้าอยู่ประมาณ80 กว่าตัวแต่ในตัวนี้ถ้าเกิดบางคนไปเซิร์ชตัวเลขที่มันเป๊ะๆนะครับอาจจะงงหน่อยในเว็บเมืองไทยกับเว็บเมืองนอกนะครับเพราะว่าแต่ละเว็บแต่ละแหล่งข้อมูลบางทีใช้หน่วยหลังไม่เหมือนกัน
บางคนก็พิมพ์เป็น HP บางคนก็พิมพ์เป็น BHP ซึ่งแรงม้าตัวนี้อยู่ประมาณ120กว่าตัวนะครับบางคนก็ปัดไป130แต่ถ้าเกิดเป็น BHP รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ110กว่าซึ่งแรงม้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าอยู่ประมาณ100กว่าตัว120กว่าตัวนะครับต้องใช้คำว่ามันเยอะจริงๆเยอะจริงๆอย่าไปสับสนกับคำว่า BHP กับ HP เลยตัวเลขมันจะแกว่งๆอยู่ประมาณนี้แหละก็คร่าวๆแล้วกันต้องใช้คำว่ามันเยอะที่สุดในบรรดา600 cc แล้วแหละพูดไม่ได้บางคนดูบิ๊กไบค์อย่าวัดกันที่ cc ครับบางคันตัวพันแรงม้าไม่ถึง100ตัวก็มีแต่ถ้าบวกสายแต่ถ้าเกิดคุยกันว่ารถแรงหรือว่าสาย WR หรือว่าสไตล์รถสปอร์ตลาบิค่านะครับหรือสไตล์รถสปอร์ตสายเซอร์กิตแล้วกันเรียกกันง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Yamaha YZ R1 R6 แรงม้ามันเยอะอยู่ละถ้าเป็น R1 นี่ทะลุ200ไปเรียบร้อยนะครับตระกูลพวก S1000 WR หรือว่า ZX10R ก็จะอยู่มา100ไปปลายนะครับพานิกาเล่ V4 อันนั้นล่อไป200กว่าซึ่งอันนั้นมันเป็นเรื่องของตัวพันนะครับเรามาคุยถึงตัวนี้แล้วกัน Yamaha YZ R6 นะครับอย่ามองกันที่ CC ถ้าดูกันตัวเลขหรือว่าลองขี่ต้องใช้คำว่าลองไปดูคลิปที่ผมวิ่งล่าสุดจะบอกได้เลยว่าฟีลลิ่งเอาว่าโซนใช้ในเมืองกรุงเทพวิ่งในเมืองย่านปริมณฑลถนนพอทำความเร็วได้อยู่บ้าง100กว่า100กลางๆได้นะครับไม่สนับสนุนให้คนขับรถเร็วแต่นี้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆถือว่าทำได้ดีฟีลลิ่ง0 ถึง 100นี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยหนีตัวพันอาจจะเปิดคันเร่งเยอะกว่าตัวพันนิดนึงแต่ผมว่าจังหวะการดึงเนี่ยเกิดใครเคยขับ600 cc ค่ายอื่นอยู่หรือว่าคลาสอื่นอยู่ที่ไม่ใช่ CBR 600 WR นะครับต้องบอกได้เลยว่าคันนี้มันน่ากลัวจริงอยากบอกว่าตลาดเมืองไทยไม่น่าจะมีตัวเทียบได้ละสำหรับ600 cc นะครับมาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับ4สูบเรียงเสียงหวานเสียงหวานในที่นี้ไม่ได้เสียงที่เปล่งออกมาจากท่อนะครับเป็นเสียงจากเสียงดูดอยากบอกว่าเป็นรถที่มีเสียงดูดโหดมากๆเอาง่ายเสียงท่อเนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆไปเลยเพราะว่ารถอะไรก็ตามที่เป็น4สูบเรียงเหมือนรถปกติหรือแม้กระทั่งรถยนต์นะครับใส่ท่อหน่อยมันก็จะมีเสียงที่ต้องใช้คำว่าคุ้นหูกันแต่ในคันนี้ Yamaha YZ R6 ผมว่าเสียงดูดจากกองอากาศมันโหดกว่า R1 อีกนะเสียงมันค่อนข้างดังชัดเจนนะครับด้วยซีซีที่มันอาจจะไม่เยอะมากทำให้เราสามารถเคี่ยนรอบสูงได้ซึ่งถ้ามาดูกันที่เรดไลน์ตัดที่ 17,000 รอบนะครับแรงม้าสูงสุดมาที่ 14,500 รอบ100กว่าตัว120กว่าตัวส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ประมาณ 1,500 รอบนะครับมาประมาณ60กว่านิวตันเมตรนะครับซึ่งต้องใช้คำว่ามันโหดจริงๆนะครับกับคำว่าเครื่องยนต์แค่600 cc หรือ599 cc นะครับจุดหนึ่งตอนแรกผมคิดว่าได้ยินแต่แรกแล้วล่ะที่มันเปิดตัวใหม่ๆช่วงปี 2017 หรือประมาณกลางปีที่แล้วนะครับบอกว่าจะมี R6 ออกมามันคือ Yamaha YZ R1 มาลด cc แต่ตัวสเปคมันคือ R1 เลยแต่ cc เล็กลงแต่มาดูกันที่เครื่องยนต์จริงๆในตระกูลของ Yamaha YZ R1 นะครับตั้งแต่ปี 09 เรียกว่าหน้าเอเลี่ยนแล้วกันยันโฉมปัจจุบันจุดเด่นเลยของ R1 คือได้เคลื่อนที่เป็น Cross Plane Crankshaft นะครับหรือ CP4 จะวางข้อเหวี่ยงที่พิสดารกว่าเขาสังเกตว่าเสียงเครื่องเนี่ยถ้าเกิดใครไปดูในคลิปเก่าๆเสียงมันถ้าเทียบกับตระกูลสูบวีซึ่งถ้าเกิดลองเบิ้ลคันเร่งดูแล้วไปเทียบกับตระกูลรถสูบวีนะครับต้องใช้ข้อเสียงมันคล้ายกันเลยเอาง่ายๆเลยทาง Yamaha เคลมมาเลยนะครับว่าณตัว Yamaha R1 องศาที่จุดระเบิดอยู่องศาเดียวกับ Yamaha VMAX ซึ่งเป็น V4 นะครับแต่มันเป็นเครื่อง4สูบเรียงนั่นก็แปลว่ามีการวางเลเยอร์ของข้อเหวี่ยงที่ต่างกันออกไปแต่พอผมมาดูคันนี้ตอนแรกคิดว่าคันนี้คงจะเป็น CP4 แต่เครื่อง600 cc แต่ไม่ใช่นะตัวนี้ยังคงเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงที่เป็นวางข้อเหวี่ยงเหมือนรถปกติทั่วไปนะครับหรือเหมือนรถยนต์4สูบเรียงทั่วไปนะครับซึ่งเสียงมันจะต้องใช้คำว่าสมูทฟังเสียงดูดนะครับโหดจริงๆแล้วฟังเสียงท่อนะครับต้องแยกให้ออกถ้าเกิดฟังในคลิปนั้นมันจะมีเสียง2เสียงนะเสียงท่อกับเสียงดูดจากกองอากาศนะครับซึ่งจะต่างกันคันนี้ได้ท่อ Acapulco Slip On นะครับแต่สังเกตว่าพักล่างยังเป็นมีพักกลางอยู่เสียงท่อเลยไม่ค่อยดังมากแต่ส่วนตัวผมชอบนะขับแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดังไปส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรถที่ท่อไม่ค่อยดังนะครับเพราะว่าใช้งานจริงๆหูมันจะไม่อื้ออย่างท่อสั้นหรือว่าท่อกระป๋องเนี่ยวิ่งสั้นๆมันๆนะครับวิ่งระยะทางแบบไม่ไกลโอเคมันแต่พอเราใช้งานเป็นชีวิตประจำวันจริงๆมันจะรู้สึกว่ามันรบกวนตัวเราเองไปนิดนึงอันนี้ไม่ต้องคุยถึงรบกวนคนอื่นนะครับมันดังแน่นอนแต่โอเคเวลาเราขับเนี่ยยิ่งถ้าเกิดท่อออกข้างฝั่งเดียวเนี่ยมันจะอยู่ข้างเดียวก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวผมชอบสไตล์นี้นะ
คือมีเสียงบ้างไม่ได้เงียบกริบเป็นเป่าสากนะครับแต่ก็มีเสียงอยู่บ้างแต่ก็ไม่ดังจนลั่นจนปวดหัวนะครับสเต็ปนี้ก็กำลังดีแต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากได้ลั่นกว่านี้แปลพักกลางออกเหมือนตัว R3 นะครับยิงลิงไปตรงมาเลยแล้วก็ใส่ท่ออะไรก็ได้มันก็จะลั่นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ทรงยาวมันก็ยังไม่ดังมากสู้กับพวกตรงทรงช็อตตี้หรือทรงกระป๋องนะครับก็อยู่ที่คนชอบละมาดูที่ออปชันต่อนะครับเครื่องยนต์เนี่ยนอกจาก600 ซีซีบางคนบอกโอ้โหมันแรงจริงๆวิ่งในเมืองรถติดๆนะครับตัวรถมีโหมดซึ่งเหมือนกันใน Yamaha YZF R1 เลยก็ว่าได้นะครับมีโหมด A ที่ว่าแรงสุดแล้วก็โหมดกลางคือโหมด Standard นะครับขับทั่วไปกับ B เป็นอารมณ์โหมดวิ่งลุยฝนแล้วกันหรือว่าอารมณ์คนที่บอกว่ายังไม่คุ้นกับรอบรถนะครับบอกกลัวมันแรงเกินไปปรับโหมด B มันก็จะลดเรื่องแรงบิดของแรงม้าลงมาซึ่งอยู่ที่คนปรับแล้วแต่หลายคนบอกได้เลยว่าพอคุ้นกับรอบปุ๊บส่วนใหญ่ปรับโหมด A หมดแล้วเพราะมันแรงสุดนะครับมาดูกันต่อที่สเปคนะครับจุดหนึ่งที่ผมลองไปอ่านในสเปคชีตของตัว Yamaha YZF R6 ปี 17-18 นะครับตัวเลขที่เห็นแล้วตกใจจริงๆคือ compression ratio นะครับคือจังหวะที่เลื่อนลงปลายล่างนะครับตีว่าเป็น 13.1 หน่วยแล้วพอลูกสูบบีบขึ้นไปปลายบนนะครับบีบจาก 13.1 หน่วยเหลือแค่1หน่วยนะครับมันเป็น compression ratio ที่เยอะมากๆน่าต้องใช้คำว่าเยอะจริงๆถ้าช่วงประมาณรถสมัย10 ปีที่แล้วอย่างที่ผมบอกนะหลายๆคลิปคันไหนขึ้น12 ต่อ 1 หรือ 12.5 ต่อ 1 นี่ก็เท่แล้วแต่คันนี้ compression ratio อยู่ที่ 13.1 อัดเหลือ1หน่วยไม่น่ามาถึงแรงจังทั้งที่มันมีแค่600 ซีซีนะครับอันนี้พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์ความแรงไม่ต้องคุยแล้วแหละมันแรงจริงๆโจทย์การใช้งานเนี่ยผมบอกนะครับบางคนเนี่ยแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมกับชอบรถสไตล์อย่างนี้มากกว่านะครับตัวเครื่องใหญ่ได้มันครับวิ่งมันแต่ถามว่าใช้งานจริงๆบางทีวิ่งรถติดๆมันไม่เหนื่อยเท่าตัวใหญ่นะครับเพราะบางทีตัวใหญ่เปิดมาปุ๊บโอเครถสมัยใหม่ดีมันมีเรื่องหลายรุ่นมันมีเรื่อง power mode ที่ว่าเราปรับให้เราขับแล้วสบายขึ้นนะครับบางทีมือใหม่ไม่ค่อยชินก็จะปรับสบายขึ้นแต่ณตัวนี้ผมว่ากำลังดีก็อยู่ที่คนชอบนะครับถามว่าโจทย์ใช้งานทั่วไปโจทย์เอามันหรือโจทย์เอาไปแข่งเขาตัวใหม่แต่ละโจทย์มันต่างกันก็อยู่ที่คนชอบละว่ามันเป็นยังไงนะครับมาดูกันต่อสิ่งที่ต้องใช้คำว่าไม่ค่อยเห็นในคลาสตัวเล็กหรือคลาสกลางนะครับคือเรื่อง slipper clutch คันนี้ได้ระบบ slipper clutch มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสามารถเชนเกียร์ไม่มีคำว่าล้อล็อกนะครับเพราะตัวชามมันจะมีสไลด์หนีช่วงที่จังหวะที่เราเชนเกียร์อย่างรุนแรงนะครับหรือว่าจังหวะที่มีโหลดเข้าไปที่ชามคัทจริงๆตัวชามคัทจะสไลด์หนีเพื่อลดโหลดแล้วง่ายกันไม่ให้ล้อล็อกเวลากรณีอย่างอารมณ์แบบขับเกียร์ส่งปื้ดแล้วตบเชนทันทีเลยครับหรือว่าใช้ engine brake อย่างรุนแรงนะครับมันก็จะช่วยได้ทำให้มือใหม่มันก็ช่วยได้บางทีล้อหลังมันจะเอียดบางคนจะตกใจนะครับมีเป๋นิดนึงแต่ตัวนี้ก็มี slipper clutch เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาระบบอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้องใช้คำว่า R6 ก็มีนั่นคือ traction control นะครับ Yamaha ใช้คำว่า TCS ตัวนี้สามารถปรับได้6ระดับซึ่งสามารถกดขึ้นกดลงที่ประกับมือฝั่งซ้ายนะครับเหมือนอารมณ์ในตัว Yamaha R1 ในช่วง 12-14 เลยก็สามารถปรับได้ง่ายไม่ต้องเข้าฟังก์ชันอะไรที่ใหม่แน่นอนเราก็ยื่นมือมาปรับกรณีอยากปิดอารมณ์สายยกนะครับไม่สนับสนุนให้ยกในถนนหลวงนะครับ หรือว่าขับปกติดีกว่ารถอุตสาห์ออกแบบ traction control เพื่อการเรื่องล้อหน้ายกนะครับแต่หลายคนจอดจงไปปิดมันเมื่อยกแต่มันก็ปิดได้อันนี้บอกนิดนึงกดปุ่ม TCS ค้างบนนะครับกดค้างปุ๊บตัว TCS มันจะเป็น off เลยก็ปิดไปเรียบร้อยละอารมณ์ก็คือถ้าล้อหลังมีการสลิปเมื่อไหร่เครื่องยนต์ก็ไปต่อไม่มีการตัดรอบนะครับแต่ความเซนซิทีฟอย่างที่ผมบอกนะครับ6ระดับยิ่งปรับเยอะสลิปนิดนึงมันก็จะตัดเลยแต่ถ้าเกิดเราตั้งค่าเซนซิทีฟให้มันน้อยลงเนี่ยบางทีมันจะปล่อยให้สลิปได้บ้างอาจจะมียกอ่อนพอหน้าเหมือนลอยขึ้นมานิดนึงรอบมันก็จะตัดนะครับก็อยู่ที่คนปรับแล้วกันแต่ถ้ามือใหม่ก็ปรับให้มันเยอะที่สุดนะครับวิ่งลุยฝนก็ปรับไปเยอะๆกันเรื่องล้อลื่นนะครับมันก็ช่วยได้ดีกุญแจเป็นกุญแจ immobilizer นะครับกุญแจนี่อารมณ์เห็นตั้งแต่สมัย Yamaha XJR ช่วงยุคประมาณปี 2001นั่นแหละก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับแต่แปลก SR ล่าสุดที่ผมรีวิวไปนั่นเป็นกุญแจธรรมดาซึ่ง Yamaha SR ถ้าเป็นสเปคญี่ปุ่นเนี่ยหรือสเปค JDM จ๋าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นกุญแจชิปตั้งแต่ปี 2001นะครับตัวนี้ก็เหมือนกุญแจในช่วงยุคของ Yamaha ช่วงปี 2001เลยไม่มีการเปลี่ยนนะครับกุญแจยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ถ้าอารมณ์กุญแจไม่ชิปนะมันจะอารมณ์กุญแจเหมือนนูโวครับมันจะบางๆเป็นแบนเล็กๆนะเสียงพัดลมทำงานดังชัดเจนเลยนะครับพูดมาตั้งนานแล้วนะครับผมขออนุญาตค่อมรถให้ดูเลยแล้วกันบางคนอยากดูนะครับว่าส่วนสูงตัวผมเองกับรถจะเป็นฟีลลิ่งไหนนะครับส่วนตัวผมสูง168นะครับยังคงเท่าเดิมทุกคลิปอันนี้รถเอียงอยู่นะครับพอตั้งตรงถามว่าสูงไหมใกล้เคียง R1
ต้องใช้คำว่าสูงระดับหนึ่งไม่ระดับมันก็สูงเท่ากับพวกสไตล์สายสปอร์ตเซอร์กิตแหละเพราะว่าถ้าเทียบกับตัว CBR 650F หรือพวกรถสายสปอร์ตทัวริงเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่านี้แต่สังเกตเนี่ยปลายเท้าผมนะครับถึงแค่ปลายเท้าแต่ถึง2ข้างนะตามเหมือนเดิมสเต็ปนะครับถ้าเอาขาข้างขวามารอที่เบรกส้นเท้าเกือบถึงพื้นหลายรุ่นส้นเท้าจะถึงพื้นนะครับแต่สไลด์หนักๆก็ถึงพื้นก็โดยประมาณแต่ผมว่ากำลังสวยแหละท่าประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องหมอบส่วนเรื่องความหมอบเดี๋ยวหมอบให้ดูหมอบยิ่งนัก หมอบชนิดที่ว่าสายสปอร์ตเซอร์กิตจริงๆเพราะเวลาวิ่งจริงถ้าเร็วมากๆคงจะนอนเป็นกระถางเลยนะครับไม่ต้องมันต้องนอนแล้ววิ่งความเร็วถ้าเยอะสูงจริงๆเนี่ยลมมันจะปะทะเข้ากับชิลแล้วเราต้องรอดอยู่ใต้ชิลไม่งั้นเราจะทนแรงลมไม่ไหวนะครับอันนี้โดยประมาณคอมให้ดูนะครับลืมพูดจุดหนึ่งเรื่องเกียร์นะครับลืมพูด R6 ได้Quick Shifter มาจากโรงงานแล้วนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตัว R1 ในปี 14เนี่ยยังไม่มี R1 ต้องปี 16 17คือเอาง่าย R1 โฉมเนี่ย R1 ที่โฉมหน้าตาคล้ายกันถึงจะมีตัว Quick Shifter นะครับแต่ตัวนี้มี Quick Shifter แล้วเฉพาะขึ้นเท่านั้นเวลาสับ1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4ยัน6ก็คือสามารถงัดขึ้นได้เลยแต่แนะนำ recommend ก็คือรอบต้องสูงอย่างน้อยประมาณสัก 5-6,000 รอบแล้วกันอย่าใช้พั่มเพื่อนครับเดี๋ยวเฟืองเกียร์มันจะเสียหายได้แต่ถ้าเกิด 5-6,000 รอบเอาว่ารอบสูงอะสับได้เลยมันจะปุ๊บโดยที่ว่าเราไม่ต้องถอนคันเร่งไม่ต้องกำคัดนะครับมันก็เป็นฟีลลิ่งที่มันในสายของเซอร์กิตสปอร์ตนะครับมาดูที่ช่วงล่างระบบการสะเทือนหน่อยแล้วกันบอกตรงว่าผมชอบมากๆเลยนะส่วนตัวผมว่าเมื่อเทียบกับ R1 อีกแล้วนะครับขออนุญาตเอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันถ้าไม่คุยกันเรื่องเครื่องเอาว่าคุยกันออปชั่นโดยรวมนะครับถ้าเกิดดูกันที่สเปคเมืองนอกเนี่ยจะบอกเลยว่าคันนี้มันคือ R1 ช่วงปี 12-14 แต่ย่อเครื่องให้มันเล็กลงมาแต่เทคโนโลยีหรือออปชันหลายๆอย่างต้องใช้คำว่ามันเหมือนใน R1 ตัวช่วงก่อนโฉมปัจจุบันแล้วกันขออนุญาตไม่เทียบกับโฉมปัจจุบันนะครับเพราะว่าต้องใช้คำว่าใกล้แล้วกันแม้กระทั่งเรือนใหม่ก็คำว่าคล้ายเลย traction control ABS ไอ้นี่เด่นกว่าไอ้นี่มี ABS นะครับซึ่งแต่ถ้า R1 โฉมก่อนปัจจุบันหรือช่วงประมาณก่อนปี 14 จะไม่มี ABS นะครับมีแค่ traction control เท่านั้นมาคุยกันที่ช่วงล่างต่อนะครับช่วงล่างนี่ต้องใช้คำว่าผมว่ามันหนึบนะตัวนี้ใช้ตัวโชคหน้า upside down แกน 43 มิลของคายาบ้านะครับบางคนแซวเป็นคายาบ้านะครับของคายาบ้าก็คือโชคของญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ที่คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วล่ะของญี่ปุ่นนะครับสามารถปรับ tension ปรับ compression ปรับ preload ได้ที่ด้านบนค่อนข้างปรับได้ง่ายนะครับแล้วแบ่งแยกชัดเจนเลยซ้ายขวาปรับแยกกันไปเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นสปอร์ตสายทัวริงเนี่ยอาจจะเห็นว่า tension ปรับฝั่งขวา compression ปรับฝั่งซ้ายนะครับ preload ก็ปรับได้ทั้งคู่ซึ่งโอเคมันก็จะบาลานซ์ตัวมันเองแต่ความละเอียดในการปรับตัวนี้มันสามารถปรับได้สูงมากๆก็สไตล์รถสปอร์ตสายเซอร์กิตแหละโชคหลังวางตรงกลางนะครับวางแบบทิ้งดิ่งเลยเป็นคอยสปริงกึ่งน้ำมันนะครับก็คือมีซับแทงอยู่ด้านหลังนะครับแต่ช่วงล่างผมก็ชอบนะวิ่งโซนเนี่ยกาญจนาถนนที่ต้องใช้คำว่าไม่เรียบแต่ก็ไม่ได้แบบอารมณ์ออฟโรดนะครับตัวนี้ซับแรงกระแทกได้ดีจริงผมว่าสไตล์ R1 ในตัวก่อนปี 14เนี่ยยังรู้สึกว่ามันกระด้างกว่านี้นิดนึงนะครับถนนต้องเรียบจริงๆถึงจะขี่มันนะครับแต่ตัวนี้มันยังรู้สึกปรับให้กับใช้บนถนนได้แต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับมันสามารถปรับได้หมดแต่ค่า default ที่มันเซ็ตมาจากโรงงานถือว่าทำได้ดีกับชีวิตประจำวันได้ดีจริงๆคือถ้าเราใช้บนท้องถนนเราไม่ต้องไปปรับมันแล้วแหละตรงนี้โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดโอเควิ่งในสนามอาจจะต้องปรับช่วยมันนิดนึงนะครับระบบเบรกปั๊มดาวเห็นตั้งแต่ R1 ช่วงปีประมาณ2000ละช่วงปี 2000 ก็เป็นปั๊มดาวเลยนะครับก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช้เบมโบหรืออะไรนะครับส่วนหลังนี่จะเป็นนิชินพอร์ตเดียวนะครับหน้าเป็น4พอร์ตปกติวางแบบเรเดียนเมาส์นะครับระดับนี้ไม่ต้องเรเดียนอยู่แล้วล่ะซึ่งในคลาส600ของค่ายอื่นยังเป็น Axel นะครับเพราะสไตล์ของเรื่อง Sport Touring มาดูกันที่ดีไซน์นะครับอยากจะบอกว่าดีไซน์เป็นอะไรที่เจ็บมากๆสวยมากๆผมว่าส่วนตัวความคิดเห็นนะครับเต็ม10ผมให้10เลยแล้วกันให้10เลยแล้วกันนะครับอย่างในสปอร์ตตัวพันในค่ายอื่นๆนะครับส่วนตัวอันนี้เอามุมมองตัวผมเองล้วนๆนะครับยังรู้สึกว่ายังสวยสู้ตัวนี้ไม่ได้ R1 นี่ก็เป็นดีไซน์ที่คล้ายกันนะครับแต่ต้องใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงท้ายหรือช่วงข้างหรือช่วงหน้ามันเจ็บจริงๆโดยเฉพาะไฟหน้านะครับบางคนทักเป็นปากกระเบนมีเดย์ไลท์เป็น LED นะครับอยู่ด้านหน้า2เส้นแล้วก็แบ่งแยกชัดเจนนะครับสูงต่ำฝั่งหนึ่งไฟสูงฝั่งหนึ่งไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวเป็น LED ติดอยู่ที่กระจกนะครับ
แต่บางคนถอดใส่อุดกระจกก็จะไม่ไฟเลี้ยวหายซึ่งดีไซน์ไม่ต้องคุยใช้คำว่าเจ็บจริงๆนอกนั้นโดยรวมก็ยังคงคล้ายกับรถสปอร์ตทั่วไปนะครับไม่ต้องคุยแล้วล่ะเห็นแค่รูปก็รู้แล้วว่ามันสวยนะครับคำว่า R6 มันก็ขังแล้วล่ะถือว่าเป็นรถที่มาแรงในช่วงนี้บางคนบอกราคามันแรงไปนิดนึงอย่างที่ผมบอกนะครับกรณีรถใหม่เนี่ยไม่ต้องคุยมันแบ่งแยกชัดเจนอยู่แล้วว่า R1 R6 หรือตัวพันกับตัวนี้นะครับต่างกัน 2-3 แสนอยู่ละงบถึงเล่น R1 ไปเลยจบแต่ในโจทย์ที่บางคนบอกรถมือ2ในราคามือ2 4 แสนกว่าบาทมันมีตัวเทียบเยอะนะครับเมื่อเทียบกับตัวพันที่ปีลึกกว่านั้นนิดนึงออปชั่นมันก็ต่างกันเล็กๆน้อยๆแหละแต่อย่างที่นั้นคลิปนี้มันอาจจะยาวไปเดี๋ยวผมขอแบ่งไปทำในคลิปหน้านะครับฝากติดตามกันเดี๋ยวผมมาเอาให้ดูเลยดีกว่าว่าเมื่อเทียบกับตัวที่ใกล้เคียงที่สุดทำให้คนคิดมากที่สุดนะครับตัวนี้ Yamaha YZF R6 รถไม่กี่เดือนกับ Yamaha YZF R1 ที่ใช้คำว่าเป็นรถปี14ลงไปแล้วกัน 4-5 ปีละออปชั่นคล้ายกันราคาเท่ากันเล่นตัวไหนดีเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้พามาดูคันนี้ก่อนเดี๋ยวมันจะยาวไปนี่น่าจะ20กว่านาทีครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับในคนที่ไม่เคยลองเล่นอารมณ์อยากมันต้องการแรงดึงโหดๆเอาว่ามันอ่ะเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมันอย่างเดียวจะยกอย่างเดียวเล่นตัวพันไปเลยถ้าไม่แคร์เรื่องงบนะครับแต่ในกรณีที่อยากใช้คำว่ารถขับสนุกแล้วกันขับสนุกนะครับไม่รู้จะเปรียบเทียบให้ฟังยังไงต้องลองขี่เองถึงจะรู้ส่วนตัวอย่างที่บอกนะครับขี่โชว์ตัวพันแต่ขี่มันผมเอาคันนี้มันสนุกแล้วมันตอบโจทย์กันถนนเมืองไทยมากกว่านะครับแล้วแต่นี่แล้วแต่ความคิดคนชอบนะครับว่ามันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนจริงๆถ้าเปรียบเทียบนี่เปรียบเทียบยังไงดีล่ะอารมณ์รถยนต์นะครับทำไม VTEC ของ Honda เครื่องแค่1,800 ซีซีหรือว่า 1,600 หรือ 2,000 ทำไมมันแพงกว่าพวกอารมณ์รถเทอร์โบของค่ายอื่นนะครับทั้งที่ค่ายอื่นแรงม้าเยอะกว่าเขาเป็น100 ตัวมันเป็นฟีลลิ่งที่ต่างกันไม่แรงหวือหวาแต่เป็นรถที่ขับสนุกทิ้งท้ายไว้เท่านี้กับ Yamaha YZF R6 นะครับโอเคคลิปนี้ยืดเยื้อไม่รู้จะดูกันถึงตรงนี้แล้วเปล่านะครับถ้าใครดูจบด้วยบอกผมหน่อยอยากเช็คฟีดแบ็กเหมือนกันว่าทำคลิปยาวๆคนจะชอบดูกันหรือเปล่านะครับวันนี้เรื่องราวโดยประมาณอยากทราบราคาคันนี้ดูที่หน้าเว็บไซต์ได้แต่บางทีคันนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้เพราะว่าวันนี้ยังอยู่พรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับเพราะลูกค้าผมเข้าออกทุกวันแต่ก็อาจจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆฝากติดตามหน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยนะครับทำคลิปใหม่ลงเป็นประจำฝากติดตามกันด้วยยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ